สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีเป็นลังที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมเป็นลังใหญ่ครับผมลังแพ็คน้ำมันพืชนะครับก็คือขวดใหญ่ผมดูข้างก็คือขวดใหญ่4 กล่องนะครับผมจะทำเป็นที่ใส่ตะกร้าผ้าครับผมโดยมีเศษผ้าเหลือใช้ลายก็วินเทจนิดหน่อยครับแล้วก็มาห่อแล้วก็กุด้วยผ้าดิบด้านในเป็นตะกร้าผ้าครับผมโอเคครับยังไงก็ติดตามชม